Heart Sound เมื่อนักศึกษาใช้ Stethoscope ฟังที่บริเวณหัวใจใน1 Cardiac Cycle นักศึกษาจะได้ยินเสียงหลักอยู่2เสียงคือเสียงแรกเรียกว่า First Heart Sound หรือ S1 จะเป็นเสียงค่อนข้างต่ำและยาวเสียงนี้เกิดจากการปิดของ AV valve ในช่วงเริ่มต้นของ ventricular systole เสียง2เรียกว่า Second Heart Sound หรือ S2 จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างสูงกว่าเสียงแรกและสั้นกว่าเสียงนี้เกิดจากการปิดของ semilunar valve ในช่วงต้นของ ventricular diastole S1 และ S2 แม้ว่าแต่ละเสียงจะเกิดจากการปิดตัวของวาล์ว2วาล์วแต่ถ้าเราฟังแล้วมักจะได้ยินเสียงเดียวเพราะว่าทั้ง2วาล์วปิดเกือบจะพร้อมกันแต่ในบางกรณีเราอาจได้ยินเสียงปิดของวาล์วแยกกันเรียกว่า split S2 เช่นในช่วงการหายใจออกหรือ expiration เนื่องจากในช่วงที่หายใจออกค่า impedance ของ pulmonary vascular tree ในปอดลดต่ำลงทำให้ในช่วงเวลาของ ejection phase ของ right ventricle ยาวนานขึ้นกว่าปกติทำให้ต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าที่ pulmonary artery pressure จะมีค่าสูงกว่า right ventricular pressure จนทำให้ pulmonary valve ปิดแต่ว่า aortic valve จะปิดที่เวลาเดิมเพราะ aortic pressure ไม่ได้รับผลกระทบจากการหายใจดังนั้นเสียง split S2 เราจึงได้ยินเสียงของ aortic valve ปิดก่อนแล้วจึงได้ยินเสียงของ pulmonary valve ปิดตาม